สวัสดีครับพบกับช่องเออีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมีสิ่งที่จะแนะนำพื้นที่2ท่อนะครับต่อยังไงเราไปดูกันเริ่มกันเลยนะครับเริ่มเลยโดย Aquanitic นะครับรุ่นนี้มันจะมีโบเดียวนะครับโบเดียวนั่นก็คือมีมอเตอร์พัดลมตัวเดียวโดยที่เขาแบ่งช่องนะครับแบ่งช่องข้างในแบ่งช่องข้างในเป็น2ฝั่งนะครับฝั่งนี้ฝั่งร้อนฝั่งนี้ฝั่งเย็นนะครับฝั่งเย็นคืออะไรฝั่งเย็นก็คือลมที่ดูดเข้ามาเพื่อที่จะเป่าคอยเย็นเป่าคอยเย็นนะครับแล้วฝั่งนี้ลมร้อนคืออะไรลมร้อนก็คือดูดความร้อนจากแอร์จากคอแมร์นะครับแล้วมาระบายออกทางคอยร้อนซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับจะอยู่ด้านนี้นะครับคราวนี้เราก็มาพิจารณาได้แล้วว่าเราควรจะกั้นตรงไหนนะครับเราควรจะกั้นตรงลมร้อนกั้นลมร้อนก็มาปิดตัวนี้เลยครับปิดแผงหลังมันนะครับอาจจะหาอะไรปิดแล้วก็ทำเป็นช่องทำเป็นท่อออกมาครับอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการกั้นช่องนะครับกั้นช่องอย่าให้อากาศมันถึงกันพยายามกั้นทั้งหน้าทั้งหลังนะครับกั้นข้างหลังโดยเอาวัสดุโฟมฉนวนเนี่ยนะครับมากั้นเนื่องจากว่าไม่ให้อากาศฝั่งนี้ดูดเอาอากาศฝั่งเย็นนะครับฝั่งเย็นที่เราจะไว้แค่ในห้องและอากาศร้อนเราจะเอามาจากข้างนอกนะครับทีนี้เราก็ต้องกั้นนะครับไม่งั้นมันจะดูดถึงกันหมดเลยนะครับดูดถึงกันหมดก็ต่อท่อไปก็ไม่มีประโยชน์ครับก็คือเจาะนะครับอันดับแรกนะครับเราวงด้านในก่อนวงในนะครับเสร็จแล้ววงนอกครับเสร็จแล้วนะครับอย่าตัดวงนอกวงในนะครับตัดกลางครับผมตัดตรงกลางเนี้ยนะครับตรงกลางนี้เลยนะครับเพื่อที่จะเอาอันนี้ใส่แล้วเนี่ยอันดับแรกนะครับเราก็ใช้ตัวนี้นะครับใช้ดอกสว่านตัดนะครับจะใช้นี้คว้านตลอดไปเลยก็ได้นะครับก็เอาตัวนี้ตัดนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยข้อเสียมันอาจจะทำให้กล่องนี้แตกได้เนื่องจากว่าแรงกระแทกนะครับเดี๋ยวดูนะครับครับไอตัวนี้นะครับท่อดูดอากาศเข้าเราจะต้องเลือกให้ใหญ่กว่าท่อดูดอากาศออกท่อเป่าอากาศออกแล้วนะครับโดยที่ตัวนี้ผมเลือกขนาด8นิ้วนะครับโดยที่ตัวนี้นี่6นิ้วนะครับก็เพราะฉะนั้นเข้าใหญ่กว่าก็ถือว่าดีครับพอเจาะอย่างนี้ได้ปั๊บเนี่ยใส่ครับใส่วิธีใส่ก็ง่ายๆเลยครับเนื่องจากมันเป็นลวดอ่อนๆก็สามารถดัดเข้าไปได้เลยนี่ครับเรียบร้อยแล้วเท่านี้เองจากนั้นเอาไอ้นี้ไปติดกับตัวแผงหลังช่องดูดอากาศร้อนนะครับตู้เย็นนะครับแล้วก็กาว2 หน้ากาว2 หน้าครับแตะเลยแต่ขอบวงกบจะได้ไม่เสียอะไรนะครับไม่ต้องตอกตะปูอะไรพวกนี้เสร็จแล้วก็เอาแบบนี้แตะก็เลยได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาตัดช่องนี้กันพยายามให้อยู่ห่างๆกันนิดนึงนะครับจะได้ไม่ดูดเอาลมนั่นเข้ามานะครับคือทางที่ดีเนี่ยให้มันหันออกไปทางอื่นเลยยิ่งดีนะครับเดี๋ยวเราไปติดไอ้แผ่นกันให้มันเป่าออกข้างนอกครับหลังจากประกอบเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นรูออกตัว
ตัวนี้อาจจะต้องยึดนิดนึงเพราะของผมมันค่อนข้างเสียรูปแล้วนะนี่นะครับ ก็สมบูรณ์แบบแล้วนะคราวนี้จะมาดูกันว่าเย็นไม่เย็นครับอีกอย่างนึงนะครับอย่าลืมเอาถังนะครับถังน้ำนะประมาณ5 ลิตรนะครับนะแล้วก็มาต่อน้ำทิ้งด้วยนะครับไม่งั้นมันจะเละเทะเต็มหลังจากไปดูมาแล้วนะครับนะก็มีข้อดีข้อเสียเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะข้อดีก็คือว่าระบบระบายความร้อนมันจะทำงานได้ดีมากนะข้อเสียก็คือเกะกะยุ่งยากนะครับนะรกรุงรังแล้วจะไม่สามารถย้ายไปไหนได้นะครับนะข้อดีข้อเสียก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับนะเหมาะสำหรับท่านที่มีห้องขนาดเล็กหรือตามมุ้งตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องการติดแล้วไม่ได้เคลื่อนย้ายบ่อยๆนะแต่ถ้าท่านที่เคลื่อนย้ายตำแหน่งบ่อยๆนะครับผมไม่แนะนำเลยนะครับตัวนี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ